สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องโมอีกครั้งนะบอกเลยว่าวันนี้ใครมีแผนจะมาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าหนาวหรือว่าเบื่อโตเกียวแล้วมองหาที่เที่ยวใกล้ๆโตเกียวอยากจะพาครอบครัวไปสูดอากาศดีๆแบบเห็นฟูจิเต็มตาวันนี้โมรวมมาให้แล้ว4 จุดเน้นๆ4 เมืองเน้นๆเลยจ้าเขาบอกว่าพีคมากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยเริ่มที่แรกยามานากาโกะหลายคนอาจจะไปแต่คาวากุจิโกะใช่ปะแต่ว่าเราขยับมาอีกนิดนึงเนาะจุดแรกที่โมไปคือริมเลกยามานากาโกะเอาจริงคือมันจึ้งมากเลยนะภูเขาไฟฟูจิตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าใหญ่ๆทั้งลูกเลยอะชัดมากและที่สำคัญคือคนน้อยมากไม่ต้องไปยืนต่อคิวแย่งมุมถ่ายรูปกับใครที่นี่โมไปนอนค้าง1 คืนลูกค้าที่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนสปอนเซอร์จองที่พักให้บ้าน1 หลัง 1 คืนคือจากบ้านนะเราสามารถมองเห็นวิวฟูจิได้เนาะก็จะเป็นสไตล์รีสอร์ทตอนเช้าโมกับพ่อแม่ก็จะเดินข้ามถนนไปข้างหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นวิวทะเลสาบคือมันจึ้งมากสำหรับใครถ้าอยากไปตามรอยโมสืบราคามาให้ละก็ตกอยู่ที่หลังละ 4,400 บาทนะประมาณแล้วแต่วันอีกทีนะเพื่อนนะวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแพงหน่อยรอบบ้านน่ะคือใหญ่มากสงบมากนี่คือเป็นไฮไลท์ที่โมแนะนำเลยนะโมคิดว่าราคาแบบค่อนข้างดีอะเราได้บ้านหลังนึงเลยนะแล้วหลังจากนั้นจ้าขับรถไปจากจุดนี้ไม่ไกล15 นาทีเราก็จะถึงหมู่บ้านน้ำใสนั่นเองน้ำมันใสกิ๊กมากเป็นสีเขียวมรกตอย่างนี้เลยเขาบอกว่ามันคือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เกิดจากการละลายของหิมะบนยอดภูเขาไฟฟูจิเนี่ยแหละแล้วก็กรองผ่านชั้นหินลาวามาเป็น10 ปีแล้วน้ำที่นี่คือสะอาดมากใสกิ๊กจนโมสามารถกรองเอามาดื่มได้เลยเพื่อนรสชาติมันก็จะติดหวานที่ปลายลิ้นนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็ชื่นใจดีนะตรงตัวหมู่บ้านเองเนาะระหว่างทางเดินมีวิวภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลังตลอด2 ข้างทางเลยแล้วก็เขาก็จะขายพวกขนมพวกของกินโลคอลแปลกๆอ่ะเอาจริงๆคือสนุกนะเพื่อนลูกเล็กเด็กแดงไปอย่างเงี้ยเขาน่าจะชอบนะโมว่าโอเคจ้าจากนั้นโมจะพาทุกคนไปต่อที่ฟูจิซาฟารีพาร์คอันนี้คือขออวยยศให้เลยว่าสนุกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากความเก๋ของมันคือเราสามารถขับรถเข้าไปในโซนสัตว์ได้เลยใช้รถของตัวเองเลยนะคือมันใกล้ชิดกับสัตว์มากแล้วสัตว์คือมีสิงโตตัวใหญ่ๆเนี่ยหมีกวางเป็นฝูงเดินผ่านหน้ากระจกรถเราอ่ะเป็นฝูงนี้เลยเราสบตากับน้องกวางน้องแรดปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่โมกับพ่อแม่คือแฮปปี้มากโอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะราคาบัตรคือไม่แพงมากอ่ะเป็นของดีที่คุ้มค่ามากจริงๆจากนั้นนะจ๊ะเราก็จะมุ่งหน้าไปสัมผัสกับหิมะฟูหิมะหนาๆกันแล้วที่ฮาคุบะที่โมจองที่พักเนาะย่านนั้นนะเขาจะเป็นโรงแรมกันแล้วก็ตอนกลางคืนนะโมต้องพาพ่อกับแม่ไงขับผ่านภูเขาหุบเขาอ่ะโคตรเคี้ยวไปตามทางมืดๆเนี่ยคือมันไม่มีไฟกิ่งที่ถนนเลยแล้วคืออยู่ๆหิมะก็ตกหนักมากตอนนั้นโมขับเป็นเต่าเหยียบแค่30อ่ะแต่พี่คนญี่ปุ่นเจ้าถิ่นแกคือแบบโหดมากขับน่าจะประมาณแบบ80 โมต้องมีอ่ะขับเร็วอย่างกับทางด่วนบ้านเราคือโมเห็นแล้วแบบเฮ้ยเอาจริงๆคือเพื่อนต้องระวังมากเลยนะไปหน้าหนาวนี่คือต้องเช่าต้องจองยางหิมะนะเพื่อน snow tires เท่านั้นนะคะเพราะว่ามันแบบถนนมันโคตรลื่นอ่ะตอนโมขับเอาจริงโมยังกลัวเลยอ่ะต่อจากนั้นมาถึงฮาคุบะแล้วโมก็จะขอป้ายยา3 จุดที่สวยจนแทบจะลืมหายใจไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้างนะคะอันดับแรกอิวาทาเคะมัลเทนรีสอร์ทไฮไลท์คือเราต้องนั่งกอนโดล่าเนาะก็คือกระเช้าเนี่ยแหละขึ้นไปชมวิวที่ยอดเขาตรงฮาคุบะมัลเทนฮาร์บอร์เนี่ยมันจะมีระเบียงไม้ขนาดใหญ่ที่ยื่นออกไปกลางอากาศเนาะพอยืนตรงจุดนั้นนะโอ้โหเพื่อนวิวเจแปนเอาเนี่ยคือแบบสุดลูกหูลูกตามากเป็นวิวพาโนรามา360 องศาได้เลยอะแล้วคือยอดเขาที่มันปกคลุมไปด้วยหิมะอย่างเงี้ยมันขาวโพลนไปหมดแล้วก็ตัดกับสีท้องฟ้าสีเข้มๆมาเพื่อนมันโคตรอลังการเหมือนฉากในหนังเลยข้างๆมันก็จะมีชิงช้ายักษ์เนาะเขาให้เหมือนไปเช็คอินถ่ายรูปมันจะมี2 ที่นั่งก็ค่านั่งประมาณ500 เยนก็ตกคนละ100 บาทถ้าเกิดว่าใครเป็นสายคอนเทนต์นะคะก็คือได้รูปปังๆแน่นอนแต่ว่าความอะไรอะนั่งนานแค่ไหนโมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็คิวยาวมากคือคนข้างหลังต่อคิวแบบโอ้โหกดดันอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสโนว์บอร์ดสกีนะถ้าเป็นบิ๊กินเนอร์โมยังไม่แนะนำเพราะเล่นยากไม่แนะนำมันมีสิทธิ์ง่ายมากที่จากสาย beginner จะหลงไปที่ทาง advanced เนาะเพราะว่าทางมันแบบ
ป้ายที่ติดมันเล็กมากๆเงี้ยถ้าเกิดว่าใครอ่านไม่ดีก็คือหลงไปทาง Advanced ก็คือเล่นโคตรยากต่อไปนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครเบื่อพวกลานสกีลานหิมะละเราไปต่อกันที่โออิเดะพาร์คจ้าเป็นมุมมหาชนเหมือนกันเป็นสะพานไม้เก่าๆเนาะไว้ข้ามแม่น้ำฮิเมกาวะที่น้ำสีฟ้าแล้วก็ตัดกับฉากหลังที่เป็นเขาหิมะของฮาคุบะเรียงตัวกันอย่างสวยงามจุดนี้นี่คือเงียบสงบมากเพื่อนแล้วโมว่าคนไม่ค่อยเยอะอ่ะต่อไปจ้าที่นี่เลยซูไกเกะโคเกนนี่คือลานสกีที่นี่กว้างมากเพื่อนสโลปที่ไว้เล่นสกีนะมันมีหลายระดับมากเนาะเพราะฉะนั้นมือใหม่อ่ะเล่นฟินสุดๆคือร้านนี้เป็นร้านที่ถูกใจโมที่สุดเลยใครจะไปเล่นนะแนะนำสำหรับพวกที่เป็นบิกินเนอร์อย่างฉันนะจ๊ะแล้วก็เวลาเราขึ้นไปชมวิวนะเพื่อนเราก็จะเห็นsnow monster หรือว่าหิมะต้นไม้ที่มันโดนหิมะเกาะจะเป็นรูปร่างแปลกๆเพื่อนโอเคนะแล้วที่สำคัญข้างบนคือร้านอาหารเยอะมากตอนนั้นอะฟิลที่ไปอะมันเหมือนหมู่บ้านสไตล์ฝรั่งนิดๆนะเพื่อนเพลงที่เขาเปิดก็เป็นเพลงฝรั่งแล้วก็การแต่งสถานที่ก็เป็นแนวฝรั่งเพื่อนไปนี่คือแบบเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ไปอีกแบบนึงเหมือนไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นก็หลังจากที่เราลุยหิมะมาแทบครึ่งค่อนทริปโมมีไอเทมลับที่ต้องมาป้ายยาแล้วก็ช่วยชีวิตครอบครัวโมไว้สุดๆในทริปนี้เลยก็คือสายรัดรองเท้ากันลื่นหิมะนั่นเองหรือว่า Snow Spice นะจ๊ะเชื่อไหมว่าอันละแค่ประมาณ100 กว่าบาทโมซื้อเตรียมที่ญี่ปุ่นเนาะจากอเมซอนแล้วก็พ่อกับแม่มาโมก็เอาให้เขาใส่ครอบรองเท้าผ้าใบเลยมันคุ้มค่าก็ไก่ล้านตัวมากเวลาเราแบบเหยียบหิมะคือหิมะเวลาที่มันเหยียบซ้ำๆหรือว่าหิมะตอนเช้าที่มันแบบกลายเป็นน้ำแข็งใสๆมันจะลื่นมากมันเหมือนเราแบบเดินอยู่บนไอสเกตได้เลยอะโมเห็นคนข้างๆที่เขาไม่ได้ใส่ตัวตัวกันลื่นเนี่ยก็คือเดินแบบมันเดินต้องเดินระวังมากบางคนเดินก็เซแล้วสุดท้ายก็ก้นจำเบ้าลงกับพื้นแป๊กอย่างเงี้ยแต่คือครอบครัวฉันนี่คือเดินสับๆมากเลยเพราะว่ามันมีตัวนี้นี่แหละหมุดเหล็กเล็กๆที่อยู่ข้างล่างมันจะช่วยจิกน้ำแข็งไว้เนาะเราไปต่อกันที่จังหวัดโทยาม่าจ้าที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันทริปนี้โมพาครอบครัวไปล่องเรือที่แม่น้ำโชกาวะบอกเลยว่าฟิลแบบโซกูดอะเรือมันค่อยๆลำเลียงเราผ่านหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลนเนาะมันเงียบสงบมันแบบเหมือนหลุดเข้าไปในหนังย้อนยุคอะอันนี้คือแบบโคตรรีแลกซ์แล้วก็โมนั่งเรือไปกับก็คือตกอยู่1 ชั่วโมงเนาะตอนไปเราก็จะเห็นฝูงเป็ดล่องผ่านแม่น้ำบ้างกำลังเล่นน้ำกันอยู่แล้วขากลับคือหิมะตกหนักพอดีรูปที่ได้มันก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวโมใส่วิดีโอไว้ให้ดูสวยมากและปิดท้ายทริปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมู่บ้านชิราคาวาโกะนั่นเองหมู่บ้านมรดกโลกในตำนานคือทริปเนี้ยโมพยายามบริหารงบไม่ให้บานปลายเพื่อนเพราะว่าพ่อแม่มา12 วันมันแบบเจ็บหนักนะโมก็เลยเลือกที่จะไปหมู่บ้านนี้เพราะว่าค่าเข้ามันไม่เสียตังค์เนาะเราก็เดินชิลๆถ่ายรูปกันไปกินไอศครีมอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูบ้านทรงโบราณเพราะว่ามันเป็นทรงกาโซเนาะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าๆหน่อยนะจ๊ะจะได้ถ่ายรูปสวยๆแบบที่ไม่ติดหัวคนเพราะว่าทัวร์เขามาลงที่นี่เยอะเนาะก็หลังจบทริปนะสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนอกเหนือจากธรรมชาติอาหารผู้คนแล้วเนี่ยที่ติดใจที่สุดก็คือจุดแวะพักรถของญี่ปุ่นเขาทำดีมากบนทางด่วนคือแต่ละจุดมีจุดพักรถเยอะมากๆแล้วขับแบบฉันไม่ต้องกลัวเหนื่อยไม่ต้องกลัวปวดฉี่ไม่ต้องกลัวหิวข้าวหลายๆครั้งก่อนที่โมจะพาพ่อกับแม่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นโมก็มากันเองกับเพื่อนแล้วเราก็เอารถเนี่ยมาจอดที่จุดพักรถกันเนาะแล้วก็แวะนอนค้างคืนที่นั่นเลยก่อนที่จะไปเล่นลานสกีตอน7 โมงเช้าอีกวันหนึ่งคือคนญี่ปุ่นเขาก็จอดหลับกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่นั่นมันสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแพลนเที่ยวที่โมเอามาฝากในวันนี้หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนเนาะพาสุดที่รักหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวกันตามรอยได้ใครมีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ถามโมไว้ได้เลยเดี๋ยวโมจะรีบมาตอบให้ไวเลยนะคะวันนี้ไปละขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะบ๊ายบาย